พื่อนๆทุกคนมาพบกับอะไรกันนะคะแล้วก็จะมารีวิวไม่รีวิวเลยหรอเขาก็จะให้มาดูหมานะคะนี่นะคะมันเล่นกระเป๋าหมามันก็วันนี้นะคะจะมาไม่ได้มาอะไรนะคะก็ไม่มีอะไรทำเนาะก็เลยจะมารีวิวไม่ได้รีวิวหรอกจะมาให้ดูหมาผู้น่าเกลียดนะคะนี่นะคะชื่อน้องแพนด้าหน้าไม่รักนะคะนี่นะคะมันดื้อนะคะซนมากเลี้ยงไม่ไหวดูมันทำน่ารักนะคะแต่จิตใจนะคะไม่น่ารักโอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ใต้ล่างนี้เห็นไหมเนี่ยกดไปเลยนะคะแต่อย่ากดตรงนี้นะคะอย่ากดดิสไลค์นะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กด Subscribe ตรงนี้เลยได้ดิปุ่มแดงๆตรงด้านล่างเนี่ยค่ะเนี่ยปุ่มแดงๆตรงด้านล่างเนี่ยโอเคบ๊ายบายค่ะ